ลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เราจะนำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่51สำนักงานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรนะคะแล้วก็ติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วยด้วยค่ะพร้อมประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรรับรู้ลักษณะของโรคกำปีสกินนั่นเองรวมจำนวน5รายในพื้นที่บ้านขุดประดุกตำบลขุดประดุกบ้านหนองมะแซวตำบลนาวังบ้านหนองสองห้องบ้านโคกกอกตำบลนาผืออำเภอเมืองอำนาจเจริญแล้วก็บ้านหนองไฮตำบลหนองไฮอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาค1โดยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการเกษตรกรผู้เลี้ยงโคจำนวน3รายดังนี้นะคะรายที่1ตรวจท้องแม่โคของนายวันเฉลิมน้อยราเกษตรกรผู้เลี้ยงโคผลการตรวจแม่โคตั้งท้องนะคะรายที่2ผสมเทียมให้กับโคของนายสมพานพันสุขค่ะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนะคะโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกันบาร์มันแดงค่ะรายที่3นะคะตรวจท้องแม่โคของนายประสิทธิ์โนรีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคผลการตรวจแม่โคตั้งท้องณพื้นที่ตำบลนางั่วตำบลนาพลแล้วก็ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่13สำนักงานพัฒนาภาค1โดยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมโคให้กับเกษตรกรนะคะจำนวน1รายรายที่1ก็ของนายสว่างจับจิตอยู่บ้านเลขที่74/2หมู่3ตำบลแก่งกระจานนะคะอำเภอแก่งกระจานนะคะจังหวัดเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาตรการป้องกันตนเองให้ห่างไคโควิด -19 ก็ยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนช้อนกลางไปไหนมาไหนแล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มี 70% ขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยค่ะเมื่อเราไปสถานที่แออัดหรือมีคนพลุกพล่านนะคะการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะก็เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ